นักข่าว AFP รายงานจากกรุงปารีสฝรั่งเศสค่ะบอกว่าเมื่อวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมานะคะนายกเทศมนตรีขวาจัดของเมืองเบซีเยออกกฎเคอร์ฟิวในเวลากลางคืนสำหรับเยาวชนอายุต่ำกว่า 13 ปีเพื่อควบคุมการก่อเหตุรุนแรงโดยเยาวชนค่ะความรุนแรงของเยาวชนกลายเป็นประเด็นร้อนทางการเมืองในช่วงก่อนการเลือกตั้งรัฐสภายุโรปซึ่งพรรคแนวร่วมแห่งชาติหรือว่า FN มีแนวคิดขวาจัดกำลังมีคะแนนนิยมนำพรรคสายกลางของประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงในหลายแบบสำรวจก่อนการเลือกตั้งและเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานายโรแบร์เมนาออกคำสั่งให้เด็กอายุต่ำกว่า 13 ปีทั้งหมดห้ามออกนอกบ้านใน 3 พื้นที่ค่ะช่วงเวลาก็ตั้งแต่ 5 ทุ่มถึง 6 โมงเช้ายกเว้นกรณีที่มีผู้ใหญ่มาด้วยจนถึงวันที่ 30 กันยายนปี 2567 ตัวเขากล่าวว่ามีผู้เยาว์จำนวนมากที่ถูกทิ้งให้อยู่กับเครื่องมือสื่อสารในยามดึกและเกิดเหตุรุนแรงในเมืองเพิ่มขึ้นแต่ไม่ได้กล่าวถึงสถิติของเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะคะกระทรวงมหาดไทยฝรั่งเศสก็รายงานค่ะว่ามีเด็กอายุต่ำกว่า 13 ปีเพียง2%ที่ถูกกล่าวหาว่าใช้ความรุนแรงต่อผู้อื่นและมีเพียง1%ที่ถูกสอบสวนว่าเกี่ยวข้องกับการโจรกรรมอย่างรุนแรงค่ะเมนาอ้างว่าในฝรั่งเศสเด็กอายุต่ำกว่า 13 ปีไม่ได้ถูกนำตัวขึ้นศาลหรือถูกพิพากษาแต่ในความเป็นจริงผู้เยาว์สามารถถูกดำเนินคดีได้แม้ศาลเยาวชนจะพิจารณาถึงอายุของพวกเขาและลดโทษให้ก็ตามและเมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้วนายเชราดามแมนแนงรัฐมนตรีมหาดไทยฝรั่งเศสก็ได้มีการออกคำสั่งไม่ให้เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีทุกคนที่อาศัยอยู่ในเมืองปวงอาปิดแคว้นกัวเดลุปจังหวัดพ้นทะเลของฝรั่งเศสทางที่ตะวันออกของทะเลแคริบเบียนออกจากบ้านตั้งแต่ช่วงเวลา 2 ทุ่มเริ่มตั้งแต่สัปดาห์นี้และก็มีผลบังคับใช้เป็นเวลา 2 เดือนค่ะแล้วก็ยังมีอีกเมืองหนึ่งด้วยนะคะเขาเตรียมที่จะพิจารณาออกเคอร์ฟิวเช่นเดียวกันก็คือนายกเทศมนตรีเมืองนิสทางตอนใต้ของฝรั่งเศสค่ะนายคริสเตียนเอสโตรซีบอกว่าตอนนี้นะประชากรในพื้นที่ตรงนี้กว่า 300,000 คนก็กำลังจะมีการพิจารณานายกเทศมนตรีกำลังพิจารณารื้อฟื้นเคอร์ฟิวสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 13 ปีเช่นเดียวกันค่ะในหลายประเทศเนี่ยเริ่มมีเคอร์ฟิวใช่ไหมที่ไม่ให้เด็กอายุต่ำกว่าเท่านั้นเท่านี้ออกจากบ้านในเวลากลางคืนอย่างบ้านเรานี่มีเพียงบางจังหวัดในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเนาะแค่แป๊บเดียวแหละพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยถึงต่อให้วันนี้เนี่ยมีการกำหนดเรื่องของสถานบริการใช่ไหมสถานบันเทิงไม่ให้เด็กอายุต่ำกว่า 18 อายุต่ำกว่า 20 ปีที่สุดแล้วก็มีผู้ประกอบการหลายคนนะละเมิดกฎหมายแล้วก็ปล่อยให้เด็กเยาวชนเนี่ยเข้าไปใช้บริการพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยก็มาต้องการเปลี่ยนแปลงกฎหมายต้องมาบอกว่าทุกอย่างมันต้องมีการบังคับบัญชาการใช้กฎหมายแต่พอมีกฎหมายมาก็ไม่ปฏิบัติตามแล้วนี่คือฝรั่งเศสนะประเทศประชาธิปไตยใช่ไหมต้นแบบของกลุ่มหนึ่งนะคะไม่กดทับประเด็นเรื่องหนึ่งนะคะที่โจไบเดนผู้นำของสหรัฐอเมริกาเนี่ยออกมาเปิดเผยแพ็กเกจความช่วยเหลือที่จะเป็นการส่งมอบงบประมาณความช่วยเหลือไปให้กับทางยูเครนถ้าเกิดว่าตีเฉพาะของยูเครนเองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาแต่ว่าการพูดคุยหารือที่ผ่านมาในสสทั้ง2 พรรคนั่นก็คือการเคาะร่างงบประมาณที่มีการช่วยเหลือไปที่ต่างประเทศทั้งทางการของยูเครนอิสราเอลไต้หวันนะคะขณะเดียวกันโจไบเดนบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ไปเมื่อมีการลงนามความช่วยเหลือการส่งมอบงบประมาณให้กับทางการยูเครนแล้วสหรัฐอเมริกาเชื่อว่าทั้งสหรัฐอเมริกาและก็โลกเนี่ยจะปลอดภัยมากขึ้นและยังบอกได้ว่าแพ็กเกจครั้งนี้เป็นการช่วยเหลือทางทหารชุดใหม่สหรัฐอเมริกาจะมีการส่งมอบอาวุธและก็ยุทโธปกรณ์ล็อตใหม่ให้กับทางการของยูเครนทันทีนะคะนอกเหนือจากนี้โจไบเดนยังมองว่ามีความจำเป็นเร่งด่วนสำหรับยูเครนที่กำลังเผชิญการโจมตีจากทางการของรัสเซียรวมไปถึงเรื่องของความช่วยเหลือครั้งนี้ก็เชื่อว่าจะทำให้กองกำลังของยูเครนนั้นเสริมความแข็งแกร่งมากขึ้นด้านชักชูเมอร์ผู้นำเสียงข้างมากในวุฒิสภาสหรัฐฝ่ายเดโมแครตเนี่ยบอกว่าหลังจากที่พยายามกันอย่างยาวนานกว่า6 เดือนวันนี้สหรัฐอเมริกาเป็นการส่งข้อความถึงทั่วโลกแล้วว่าสหรัฐอเมริกาจะไม่หันหลังไม่ว่าจะเป็นให้กับยูเครนหรือว่าทางอิสราเอลแล้วก็รวมไปถึงไต้หวันอย่างเด็ดขาดขณะที่ผู้นำของยูเครนนะคะออกมาขอบคุณทางการของสหรัฐแล้วก็มองว่าการผ่านความช่วยเหลือก้อนใหม่นี้จะเป็นการเสริมสร้างบทบาทของสหรัฐอเมริกาในฐานะเป็นสัญลักษณ์ของประชาธิปไตยและก็ผู้นำแห่งเสรีโลกขณะเดียวกันยังมองด้วยว่าวันนี้สิ่งที่ขาดแคลนของกองทัพยูเครนคือเซเลนสกี้บอกตลอดเลยว่าทหารไม่ขาดหรอกแต่เพิ่มกฎหมายใหม่แต่ว่าสิ่งที่ขาดแคลนคือระบบป้องกันภัยทางอากาศแล้วก็รวมไปถึงกระสุนด้วย ก็มีการเรียกร้องขอมาตลอดค่ะ
แต่ว่าก่อนที่จะมีการลงนามโดยประธานาธิบดีสหรัฐนะคะย้อนไปเมื่อวันที่ 23 เมษายนค่ะวุฒิสภาสหรัฐมีมติ 79 ต่อ 18 เสียงเห็นชอบผ่านงบประมาณช่วยเหลือต่างประเทศรวมแล้วนะคะ 95,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 3.5 ล้านบาทในที่สุดก็สรุปออกมาหลังจากยืดเยื้อมานานค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับยูเครนซึ่งได้พยายามออกมาเร่งรัดให้มีการส่งความช่วยเหลือทางทหารเพิ่มเติมเนื่องจากอาวุธใกล้หมดคลังแสงค่ะโดยในความช่วยเหลือนี้จะเป็นส่วนของยูเครน 6.08 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว 2.24 ล้านบาทซึ่งก็ถูกแบ่งออกเป็น 4 ส่วนค่ะ 23,000 ล้านจะเป็นการเติมอาวุธเสบียงสิ่งอำนวยความสะดวก 14,000 ล้านโครงการสนับสนุนเงินทุนช่วยฝึกอบรมกองทัพยูเครนจัดหาอุปกรณ์และโครงการให้คำปรึกษา 11,000 ล้านปฏิบัติการทางกองทัพสหรัฐในยูเครนเสริมสร้างศักยภาพกองทัพยูเครนเพิ่มความร่วมมือด้านข่าวกรองและอีก 8,000 ล้านสำหรับความช่วยเหลือนอกเหนือจากทางทหารเช่นช่วยรัฐบาลยูเครนจ่ายเงินเดือนส่วนอิสราเอลจะได้รับแพ็กเกจช่วยเหลือ 2.64 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 970,000 ล้านบาทเพื่อสนับสนุนความพยายามในการป้องกันตัวเองจากอิหร่านและกลุ่มติดอาวุธในเครือและเพื่อเติมกำลังในการปฏิบัติการทางทหารของสหรัฐที่ถูกใช้ไปในการตอบสนองต่อการโจมตีครั้งล่าสุดค่ะทางด้านของสหรัฐอเมริกานะคะณวันนี้เองเนี่ยถ้ามองว่าเรื่องของงบประมาณความช่วยเหลือเนี่ยที่ส่งไปให้กับยูเครนรวมไปถึงอิสราเอลเนี่ยมันน่าจะเป็นการส่งสัญญาณแล้วก็เป็นการตอบโจทย์อย่างชัดเจนว่าวันนี้สหรัฐอเมริกาเนี่ยอยู่เบื้องหลังในการส่งมอบอาวุธแล้วก็สนับสนุนทางการเงินให้ความช่วยเหลือแม้ว่าก่อนหน้านี้โจไบเดนพยายามที่จะออกมาเรียกร้องว่าให้การปฏิบัติการทางการของอิสราเอลเนี่ยยุติหรือว่ามีการยุติการยิงชั่วคราวแต่มันจะสวนทางกันมันย้อนแย้งกันกับงบประมาณที่ส่งมอบให้ไปใช่ปากก็ห้ามนะแต่ว่าในทางปฏิบัติก็ปล่อยไฟเขียวไปใช่แล้วก็ถ้าเกิดไปดูเนี่ยเรื่องของงานวิจัยเนี่ยเขาบอกว่ากลายเป็นว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีเรื่องของรายได้ในการขายอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนับตั้งแต่มีเรื่องของรัสเซียแล้วก็ยูเครนแล้วก็สอดคล้องกันจนมาถึงเรื่องของอิสราเอลแล้วก็รวมไปถึงกลุ่มฮามาสนะคะขณะเดียวกันค่ะทางด้านของเวเดตพาเดลโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐยืนยันเป็นครั้งแรกนะคะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้มีการส่งระบบขีปนาวุธเชิงวิถีหรือว่า Army Tactical Missile System ให้กับยูเครนแล้วอาวุธนี้ก็เดินทางไปถึงยูเครนในเดือนเมษายนนี้แล้วซึ่งสิ่งที่ส่งไปเนี่ยก็เป็นตัวพิสัยไกลนะคะแล้วก็มีลักษณะก็คือว่าสามารถที่จะมีการกำหนดเป้าหมายโจมตีไปได้ไกลนะเกือบ2 เท่าด้วยกันเพราะที่ผ่านมายูเครนเนี่ยพยายามที่จะขออาวุธหรือว่ายุทโธปกรณ์พิสัยไกลทั้งแบบส่วนตัวแล้วก็พูดเปิดเผยกลางที่สาธารณชนแต่ถ้าเกิดว่าจำกันได้สหรัฐอเมริกาเนี่ยปฏิเสธมาตลอดนะคะเพราะกลัวว่ายูเครนจะนำอาวุธตัวนี้เข้าไปโจมตีหรือว่าตอบโต้ไปที่ทางการของรัสเซียแต่ที่สุดแล้วก็มาเปลี่ยนใจภายหลังซึ่งมันก็สอดคล้องกันกับการที่ทางของสภาคองโกมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ